นี่ก็เป็นซิกแซกน่าสนใจมากเลยนะพี่ครับล้อไปกับตัวบ้านใช่ครับก็พยายามใช้ดีเทลให้มันสอดคล้องกันประตูทางเข้านี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวให้พี่โป้งเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีแบ็คกราวด์มีที่มาที่ไปยังไงครับเพราะว่าเราจะเห็นว่ามันเป็นบ้าน2หลังที่หน้าตาเหมือนกันเลยครับก็ตัวนี้มันมาจากทางเจ้าของโครงการเจ้าของบ้านนะครับเขาได้ที่บริเวณนี้มานะครับมันก็เป็นที่ค่อนข้างจะกลางเมืองนะครับอยู่ตรงสุขุมวิท65เนี่ยแล้วก็ทะลุกับเอกมัยได้แล้วก็พื้นที่โดยรวมมันก็มีประมาณ120ตารางวาทีนี้เขาด้วยแบ็คกราวด์เขาเนี่ยเป็น developer อยู่แล้วเขาก็เหมือนกับคิดว่าเขาจะทำบ้านตัวเองแบบเต็มที่เลยมันจะแบบคล้ายๆคุ้มกับการที่แบบว่าซื้อที่มาราคาสูงขนาดนี้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับเขาก็เลยให้โจทย์มาลองคิดว่าแบบแล้วถ้าเกิดเขาจะทำ2หลังล่ะเหมือนกันแต่ว่าเขาอยากอยู่เองหลังนึงอย่างเงี้ยก็เลยมาเป็นที่มาว่าเราเลยทำเป็นบ้านเหมือนกับเป็นดับเบิลเฮาส์อย่างนี้ขึ้นมาครับคือลักษณะก็จะบอกว่าเป็นฟีลแบบบ้านแฝดหรือว่าเป็นทาวน์โฮมตามโครงการต่างๆนี้ก็ได้นะพี่ใช่ครับทีนี้120ตารางวาเป็นพื้นที่ที่แบบมันก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เป็นพื้นที่ผมว่ากลางๆเท่าที่แบบหลายๆคนเวลามีบ้านน่ะอาจจะเริ่มต้นประมาณสัก100ตารางวาอย่างนี้นะครับหรืออย่างผมมองไปเนี่ยอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยเอาจริงระยะรั้วนี่ก็พอๆกันเลยนะพี่แต่ว่าพื้นที่ที่ได้มาเนี่ยโอ้โหมันก็ประมาณ170ตารางเมตรต่อหลังนะครับในพื้นที่60ตารางวามันก็เลยต้องเป็นเรื่องของว่าเราจะทำยังไงให้สเปซมันใช้งานได้เต็มที่มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในกันแล้วก็พี่โป้เองก็มีบอกผมคร่าวๆก่อนแล้วว่ามันก็มีเรื่องของการทดลองหรือการคิดการวางแผนแบบใหม่ด้วยนะเพื่อให้มันเกิดรูปแบบการใช้ชีวิตที่ใช้งานได้จริงหรืออาจจะเกิดประโยชน์สูงสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ภายนอกอยากให้พี่โป้งเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าตัวฟอร์มอาคารน่าสนใจมากจะเห็นมันมีการตัดเฉียงแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่ผมถามเรื่องของการมีลอนหรือเป็นซิกแซกฟันปลาไปเนี่ยมันเกิดจากอะไรรวมถึงการเลือกใช้วัสดุด้วยครับจริงๆไอ้พวกลูกเล่นต่างๆของบ้านที่มันเป็นลักษณะของ vertical living อย่างเงี้ยครับมันก็คือการที่เราอยากจะได้ตัว green space เนี่ยขึ้นไปอยู่ในชั้นสูงๆที่นอกเหนือจากชั้น ground ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมชาติเข้าไปอะไรแบบนี้ใช่ครับก็คืออย่างพวกต้นไม้หรือว่าการปลูกพืชอะไรต่างๆเนี้ยมันก็ต้องการแสงต้องการอากาศเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าเราก็ต้องยอมสละพื้นที่สเปซส่วนหนึ่งของบ้านไปอันนี้ลีลาของการทำตรงเนี้ยมันก็เป็นเทคนิคของการออกแบบของแต่ละสถาปนิกของแต่ละท่านนะครับอย่างหลังนี้เองก็คือเลือกมันชื่อว่า cut and carve ครับก็เลยเหมือนกับลองคิดดูว่าโอเคถ้าเกิดพื้นที่ที่เราจะทำต้นไม้นี่มันไม่ใหญ่มากเนี้ยเราจะทำเป็นฟอร์มไหนดีนะครับถ้าเกิดเราทำเป็นรูปทรงแบบเหลี่ยมธรรมดาอย่างเงี้ยพอไปดูกับเทเรสรอบๆแล้วอ่ะมันรู้สึกว่ามันจะใช้พื้นที่ได้หมายถึงว่าทำฟังก์ชันอื่นไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็มีแต่ที่เดินอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราลองคิดภาพเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราตัดเส้นทะแยงมุมอ่ะมันก็จะเกิดสามเหลี่ยม2ชิ้นนะครับชิ้นหนึ่งเราก็จะทำเป็นตัวต้นไม้อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะกว้างพอที่เราจะวางเฟอร์นิเจอร์หรือว่าจะทำอะไรได้พอได้ลักษณะคอนเซปต์นี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการนำ vertical มาใช้ในแบบที่มันทำให้มีเอกลักษณ์ของตัวงานสถาปัตย์ด้วยก็เลยเก็บไอเดียนี้มานะครับแล้วก็เอามาสานต่อเป็นไอตัวฟาซาดที่แก๊ปถามนะครับที่เป็นลักษณะของเหมือนกับเราเฉือนพื้นหินอ่อนออกไปแล้วก็เหลือแต่เป็นร่องประมาณอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นชื่อของบ้านว่า cut and carve ก็คือเราตัดแล้วก็เหมือนกับแกะสลักงานหินออกมาอย่างเงี้ยครับที่วัสดุที่พี่เลือกใช้นี่ก็คือเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนใช่ไหมครับใช่อย่างอันนี้เนี่ยจริงๆถ้าเกิดหลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหการมีบ้านที่ข้างนอกขาวๆแบบนี้สวยดีแต่ในแง่การบำรุงรักษาหรือการดูแลทำความสะอาดต่างๆเวลาฝนตกมีคราบอะไรแบบนี้มันมีการคิดเรื่องนี้มาไหมครับพี่ครับก็มีอยู่ครับก็คือหินอ่อนโดยธรรมชาติเนี่ยมันก็ไม่เหมาะกับใช้ภายนอกอยู่แล้วใช่ไหมครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงพิจารณาใช้ตัวกระเบื้องแทนครับซึ่งตัวกระเบื้องเนี้ยข้อดีของมันก็คือว่ามันจะไม่ค่อยเกาะคราบอะไรเท่าไหร่มันก็จะง่ายแล้วก็คราบน้ำส่วนใหญ่ที่เราเห็นมันชะลงมาตามผนังเนี่ยมันก็เกิดจากฝุ่นที่มันอยู่บนหลังคาครับถ้าเกิดมันฝนตกแล้วมันก็ไหลลงมามันก็จะทำให้มันเป็นคราบทีนี้วิธีแก้ปัญหามันก็อาจจะด้วย1เลือกวัสดุใช่ไหมครับแบบ2ก็คือว่าเราก็ต้องออกแบบตัวดีเทลของข้างบนหลังคาไม่ให้น้ำมันสามารถลงมาได้ครับคือทำเคิร์ฟขึ้นมาแล้วก็
ทำสโลปให้มันกลับเข้าไปแล้วก็มีเดรนบนหลังคา ครับ มันก็จะช่วยลดคราบไอ้ส่วนพวกนี้ได้เยอะ ก็คือเวลาฝนตกมาเนี่ยมันก็จะไหลลงไปที่พื้น ใช่ที่พื้นดาดฟ้าแล้วก็มีเดรนเอากลับออกไปครับผมพูดถึงเทคนิคของการทำกระเบื้องตัวนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่าส่วนล่างเนี่ยถ้าเห็นมันก็จะเป็นลักษณะของแผ่นกระเบื้องที่มันชิ้นเล็กกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่ามันตัดเป็นร่องๆแบบนี้ด้วยน้ำหนักมันก็ไม่เยอะนะครับส่วนนี้เราก็สามารถจะติดตั้งแบบกระเบื้องทั่วไปได้ครับก็คือเป็นปูปูนกาวนะครับบนผนังก่ออิฐอย่างเงี้ยธรรมดานะครับแต่ว่าไอ้ด้านบนเนี่ยจะเห็นว่าแผ่นมันใหญ่มากนะตอนนี้มันก็เลยต้องใช้เป็นระบบที่เรียกว่าเหมือนกับติดตั้งหินนะครับก็คือเป็นระบบ dry process หรือว่าเป็นระบบแห้งก็คือเราจะใช้เป็นพวกตะขอสแตนเลสครับเกี่ยวตัวกระเบื้องเอาไว้นะครับอย่างนี้คือมันต้องเกี่ยวหลายจุดหน่อยไหมครับเพื่อให้มันใช่ครับมันก็มีมาตรฐานของทางผู้ผลิตเขาว่าเขากำหนดมาว่าโหลดเท่านี้มันจะต้องได้เท่าไหร่ครับก็คือถ้าเราดูแมสก้อนที่อยู่ด้านบนที่เป็นแผ่นใหญ่ๆพวกนั้นก็จะใช้ dry process เป็นระบบแห้งหมดเลยใช่ครับก็ปัญหาอีกนิดนึงก็คืออย่างตอนแรกที่ออกแบบมาเนี่ยไอตัวลอนที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับมันจะเป็นขนาดที่เล็กกว่าประมาณแบบครึ่งนึงอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้ด้วยว่าข้อจำกัดของตัวกระเบื้องเนี่ยถ้ามันตัดเล็กมากมันก็จะไม่ค่อยไหวแล้วก็เลยต้องมาขยายสเกลปรับสเกลให้นิดนึงถ้าผมสังเกตดูคือตรงแมสด้านบนที่มันเป็นแผ่นใหญ่เหมือนตรงร่องระยะห่างมันจะกว้างกว่าหน่อยๆนะพี่นั่นแหละครับมันก็เป็นเรื่องของ dry process ที่มันเป็นลักษณะของการติดตั้งแบบนี้ครับและอย่างหนึ่งที่อยากถามพี่ก็คือเรื่องของลวดลายของหินนะดูมันมีลายที่เชื่อมต่อกันไอตัวแพทเทิร์นของไอกระเบื้องตัวนี้มันจะคล้ายๆเขาจะเรียนแบบไปถึงขั้นแบบเป็นสแลบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยพยายามเลือกให้ลายมันต่อกันเอฟเฟกต์ของความเป็นหินนะมันก็จะเหมือนกับดูแล้วน่าประทับใจมากขึ้นครับถ้าเกิดแบบเป็นกระเบื้องแผ่นเล็กแล้วลายมันอาจจะไม่ต่อกันนะครับมันก็จะอาจจะดูเป็นแพทเทิร์นที่สเกลของแพทเทิร์นพอมันไม่ใหญ่มันก็เลยจะดูอาจจะเปรอะแต่ถ้าเกิดว่าสเกลของแพทเทิร์นเนี่ยมันใหญ่มันก็จะดูแล้วโอ้มันเหมือนก้อนหินเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับคือจริงๆอันนี้ก็สำคัญเลยนะพี่เพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ดูเรื่องลายนี่อย่างที่พี่บอกพอต่อกันแล้วเปะปะไปหมดเลยนะพี่ครับโอเคฮะอันนี้ก็ได้เห็นเรื่องของฟอร์มภายนอกแล้วจริงๆแล้วเรายังไม่ได้เห็นภายในมากเท่าไหร่แล้วก็ถือว่าตัวบ้านเนี่ยก็ออกแบบมาให้สร้างความเป็นส่วนตัวให้กับคนอยู่มากพอสมควรเลยนะครับเพราะอย่างชั้น2ตรงนี้ก็เป็นแนวต้นไม้ที่บังตลอดเลยครับแต่เดี๋ยวให้พี่โป้งพาเข้าไปดูส่วนของชั้น1ก่อนว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างได้ครับนี่จริงๆความสูงของตัวการาจหรือว่าโรงจอดรถตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสูงมากนะพี่เหมือนสำหรับแบบรถสปอร์ตอะไรอย่างนี้ป่ะฮะใช่ครับก็ตัวที่จอดรถเองเนี่ยคือเราออกแบบให้มันมีลักษณะที่ค่อนข้างกว้างครับเพื่อที่จะรองรับลักษณะของรถที่โอเคมันมีความกว้างหรือว่ารถคันใหญ่เนี่ยเปิดประตู2คันแล้วก็ไม่ติดกันนะครับแต่ว่าตรงนี้เองเราออกแบบเป็นเหมือนกับจอดได้4คันก็คือจอด2กับ2ซ้อนกันอย่างเงี้ยครับผมอันนี้หน้ากว้างนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ7 เมตรครึ่ง7 เมตรเกือบ8 เมตรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพื่อให้มันยืดหยุ่นได้นี่ก็คือทำบานพวกเป็นเหมือนกับการาจดอแบบโรลเลอร์อย่างเงี้ยครับเต็มหน้ากว้างเลยเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับพี่คือด้านหน้าที่พี่บอกมีประตูทางเข้าเล็กๆด้วยก็คือเข้ามาก็จะเจอสวนใช่ด้านหน้าบ้านก่อนนะเข้ามาก็จะเจอตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็น outdoor foyer นิดนึงครับเหมือนกับ welcome นิดนึงแล้วก็เดินเข้ามาในนี้ฟังก์ชันของชั้น1นี่คือมีอะไรบ้างครับพี่นอกจากตรงนี้เป็นจอดรถแล้วครับชั้น1เนี่ยก็คือตรงส่วนที่เป็นพื้นที่จอดรถเนี่ยก็จะกินพื้นที่ไปซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตัวด้านข้างเนี้ยเราก็จะเหมือนกับแอบตัวห้องของแม่บ้านเขาเอาไว้นะครับแล้วก็มีห้องแม่บ้านทั้งหมด2ห้องครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นครัวไทยแล้วก็เป็นส่วนซักล้างครับแล้วก็ที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยพอเราจอดรถเข้ามาเนี่ยเราก็อยากจะดีไซน์ให้มันดูเหมือนเป็นแกลเลอรี่เล็กๆหนึ่งนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นส่วนเก็บรองเท้านะครับตัวตู้เก็บรองเท้าก็ดีไซน์ให้มันเหมือนกับเป็นแบบคล้ายๆโชว์นิดนึงนะครับผมแล้วก็มีแผ่นกระจกเนี่ยครับให้มันได้อารมณ์ของการแบ่งสเปซแต่ว่าดูแล้วมันก็ยังดูใสๆดูแบบไม่อึดอัดครับอย่างส่วนของการออกแบบตกแต่งตรงนี้ก็ผมก็ว่าน่าสนใจมากๆเลยทั้งพื้นผนังแล้วก็เพดานด้านบนเนี่ยคือมันเป็นหินหมดเลยนะพี่
จริงๆมันเป็นก็เป็นกระเบื้องเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นกระเบื้องที่แบบดูเหมือนหินก็คือว่าในลุคของเราเนี่ยเราอยากจะให้มันเหมือนกับเป็น stone cave อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นกับผนังนี่ก็ไม่ยากใช่ไหมครับคือทำให้มันเป็นหินแต่ฝ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบเราก็ต้องเลือก material ที่แบบจะหนักมากเลยใช่ถ้าเกิดจะเอาหินหรือกระเบื้องไปติดข้างบนเนี่ยมันก็คงไม่เหมาะอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือทางอินทีเรียเขาก็ช่วยเลือกไอ้ตัวเป็น stone veneer เข้ามาใช้นะครับก็คือเป็นกระป้าหินที่มันแร่แล้วก็บางๆครับแล้วก็สามารถติดตั้งเข้าไปได้เป็นฝ้าโดยที่ไม่อันตรายเพราะน้ำหนักมันไม่เยอะครับคือตัว stone veneer ก็คือผิวหน้าเป็นหินจริงแต่แบบแร่มาบางๆเลยใช่ครับกลายเป็นว่าด้านบนอ่ะเป็นtexture เห็นจริงที่ดูน่าสนใจมากๆแล้วก็มองไปเราจะเห็นเลยนะมันมีแบบมี texture ความสูงต่ำอะไรของมันแต่ส่วนพื้นผนังนี่ก็คือเป็นกระเบื้องลายหินใช่แต่ก็คือคุมให้เป็นโทนสีแบบใช่ก็เป็นโทนเทาหมดเลยครับก็อยากให้มันขรึมๆแล้วก็ดูแบบดิมนิดนึงแต่ว่าเราโดดเด่นด้วยการออกแบบพวก lighting อย่างเงี้ยครับให้มันดูแล้วแบบแต่ละ space เนี่ยก็ให้มันมีลักษณะ character ของมันนะครับคือแมสด้านล่างของตัวอาคารหรือตัวบ้านเนี้ยจะเป็นเข้มๆเลยนะพี่แต่ข้างบนก็เป็นขาวใช่ครับแล้วก็ไฟอย่างที่พี่บอกมันก็มีการนำสายตาแล้วก็ใช่เพราะว่าปกติเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่ถ้าแบบเขาก็อาจจะเหมือนกับมีรถที่เขาภูมิใจมีซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นที่จอดรถเนี่ยมันก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ควรจะให้ความสนใจในด้านการออกแบบกับมันอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้จริงเลยเพราะว่าหลายๆครั้งเราจะเห็นว่าคือเขามันเน้นในการออกแบบตัวกาลาใช่มันสวยน่าสนใจขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นไฟสตริปใช่ไหมฮะใช่ครับมันเป็นสตริปแต่ว่ามันมีเคสซิ่งเป็นอลูมิเนียมอยู่ครับเหมือนเป็นกล่องอลูมิเนียมแล้วก็ทำให้ตัวเหมือนเป็นฟอร์มเป็นเส้นๆเท่ๆแบบนี้ใช่ครับแล้วก็ต่อเนื่องไปกับตัวสตริปสแตนเลสอย่างนี้ครับโอเคเลยครับพี่เดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่โป้งพาเข้าไปด้านในครับนี่คือห้องชั้นหลักนะครับเป็นเมนลิฟวิ่งนะครับครับโอ้สเปซดีแล้วพี่ครับก็พยายามจัดสเปซให้มันดูกว้างที่สุดในพื้นที่ที่แคบๆนะครับผมก็อย่างที่แก๊ปเห็นที่เราเดินผ่านมาตัวนั้นน่ะมันก็จะเป็นตัวคอของบ้านก็คือเป็นพวกบันไดนะครับแล้วก็เจ้าของโครงการเขาอยากมีลิฟต์ด้วยนะครับแล้วก็การที่เราทำบ้านสูงเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ตามกฎหมายต้องมีบันไดหนีไฟซึ่งทั้ง3อย่างนี้จริงๆแล้วก็กินพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดดูว่าเราจะเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไว้ที่ด้านไหนของบ้านนะครับก็รู้สึกว่าตัวบ้านเองเนี่ยหน้ามันก็ไม่ได้กว้างมากอยู่แล้วเพราะเหลือ60 ตารางวาก็เลยรู้สึกว่าถ้ามาวางไว้ด้านข้างเนี่ยน่าจะทำให้ดูแคบพอสมควรก็เลยวางไว้ด้านหลังกองรวมกันไว้นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยมันก็จะค่อนข้างอิสระนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะออกแบบตัวพื้นที่ภายในกับพื้นที่ภายนอกเนี่ยให้มันเหมือนกับส่วนเดียวกันเพราะงั้นเวลาเข้ามามันก็จะรู้สึกว่ามันกว้างนะครับแล้วก็โซฟาที่เห็นก็จะเซตค่อนข้างใหญ่เลยนะครับโต๊ะกินข้าวเนี่ยก็ก็นั่งได้โต๊ะกลมนั่งได้หลายคนเลยได้หลายที่นะครับผมแล้วก็มีตัว full size ของตัวพวกWestern Kitchen นะครับก็วางได้หมดเลยนะครับจริงๆจุดที่น่าสนใจมากก็คือพอพื้นที่ทั้งหมดที่พี่บอก120 ตารางวาใช่ไหมครับพอแบ่งครึ่งก็คือเหลือหลังละ60 ตารางวาเท่านั้นแล้วก็ถ้าเราเทียบกับอย่างทาวน์โฮมทั่วๆไปที่มีการจัดแปลนจริงๆมันมีหลากหลายมากเลยพี่อย่างบางที่ก็คือชั้น1อาจจะมีเป็นแบบรับแขกเล็กๆหรืออาจจะเป็นครัวอะไรแบบนี้แต่นี่ชั้น1ของพี่ก็คือเรียกได้ว่าเหมือนเป็นเซอร์วิสหมดเลยนะใช่แล้วก็มาเริ่มพื้นที่จริงๆใช้งานคือชั้น2ใช่ครับแต่พอเข้ามาแล้วส่วนตัวผมรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นชั้น2ที่ดูกว้างแล้วก็ฟังก์ชันมันครบจริงๆและทุกฟังก์ชันเนี่ยมันก็ครบแบบว่ามีพื้นที่เหลือๆใช้ได้สบายๆเลยและยังมีสระว่ายน้ำอีกด้วยครับ
อย่างบางที่ที่เขามีการดีไซน์เป็นแบบดับเบิลวอลลุ่มอะไรแบบเนี้ยอันนี้มันก็อยู่ในมุมมองที่พี่ถูกเอามาคิดหรือแบบใช่ครับก็คือการทำดับเบิลวอลลุ่มเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ทำให้มันรู้สึกดีครับว่ามันโอโถงหรืออะไรเงี้ยครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยพื้นที่ชั้น2ที่ต้องหายไปครับอันนี้เราพิจารณาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับอันนี้ก็เลยคิดกับทางเจ้าของบ้านตกลงกันว่างั้นเราลองทำชั้น2เนี่ยให้มันสูงพิเศษไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมันจะสูงประมาณถ้าฟลอร์ทูฟลอร์อะไรเนี่ยก็คือ4เมตรเลยนะครับแต่ว่าเราก็มีพื้นที่โครงสร้างพื้นที่งานระบบอะไรตัวซีลิ่งตอนนี้เราได้ประมาณ3.5 เมตรนะครับซึ่งมันก็จะสูงกว่าบ้านปกติทั่วไปอยู่ประมาณนึงเลยแหละแล้วก็เราก็เลยออกแบบให้ตัวตรงพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นมุมกระจกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มันก็เลยบวกกับไอ้ความสูง3.5 เมตรตัวเนี้ยมันก็เลยรู้สึกพิเศษนะรู้สึกว่ามันกว้างดีอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะพี่เพราะว่ามันก็เป็นการตอบคำถามว่าจริงๆแล้วดับเบิลวอลลุ่มอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกรูปแบบการใช้ชีวิตเสมอไปนะก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับที่ดินบางรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราพิจารณาแล้วว่ามันก็ไม่คุ้มค่าหรืออะไรประมาณนี้ครับทีนี้จุดหนึ่งที่อยากให้พี่เล่าต่อก็คือเรื่องของพื้นที่ภายนอกที่เราเห็นว่ามันมีแนวต้นไม้ตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีต้นไม้สูงที่อยู่ด้านหน้าบ้านเนี่ยพี่มันก็ขึ้นมาให้เราเห็นตรงนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ที่มันเป็นผนังกรีนเลยครับผมก็จริงๆแล้วตัวกรีนวอลเนี่ยมันก็จะเป็นบทบาทสำคัญที่ทำให้สเปซตัวนี้มันดูพิเศษนะครับก็คือมันจะช่วย1เรื่อง privacy กับ2ก็คือเรื่องบรรยากาศนะครับก็คือเข้ามาถึงก็จะเห็นแบบมันเขียวล้อมไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีก1อันที่เราอาจจะตัดสินใจแตกต่างจากทั่วไปก็คือว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยเราอยากจะให้มีสักต้นหนึ่งครับที่มันลงไปถึงดินได้จริงๆไม่ได้เป็นลักษณะของการที่แบบอยู่บนชั้น2หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีต้นไม้ใหญ่ที่มันเป็นสัดส่วนที่มันใหญ่แบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้บ้านเนี่ยมันดูแล้วมันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเห็นมุมเนี้ยมันก็จะช่วยสกรีนตัว privacy ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นปลายสระว่ายน้ำด้วยก็คือว่ายไปก็เห็นตัวนี้เป็นจุดนำสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะพยายามออกแบบให้มันได้ความยาวระดับหนึ่งนะครับประมาณ12 เมตรอย่างน้อยก็คือยังพอว่ายได้บ้างแหละไม่ใช่ว่าสั้นเกินไปนะครับแล้วก็ตัวระเบียงเนี่ยก็ออกแบบพยายามทำให้มันเกิดพื้นที่ที่มันโอเคสามารถวางเฟอร์นิเจอร์หรือว่าออกไปใช้งานได้จริงๆครับคืออย่างน้อยก็ต้องวางเดย์เบสที่แบบนอนแผ่ได้สบายๆนะพี่ครับประมาณนั้นจริงๆก็ยังรู้สึกทึ่งกับการออกแบบที่มันทำให้สามารถแบบว่าเก็บฟังก์ชันทุกอย่างได้ครบถ้วนเลยนะพี่ระเบียงก็มีให้ด้วยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นกรีนวอลที่ทำมาขนาดใหญ่เป็นระนาบใหญ่มากๆจริงๆด้วยนะมันก็เลยเกิด impact แล้วก็ผมว่ามันดูอิ่มดูโล่งมันก็เลยบวกกันระหว่างไอ้ตัวฝ้า3.5 เมตรนะครับแล้วก็ตัวกรีนวอลเนี่ยมันก็ขึ้นไปเท่ากันเพราะฉะนั้นมันเลยดูแล้วสเกลมันก็เลยอาจจะคล้ายๆแบบใหญ่กว่า human scale นิดนึงนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบมันกว้างอะไรอย่างเงี้ยบ้านหลังนี้ด้วยความที่มันไม่มีเสาด้วยไงพี่มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบมันดูเปิดโล่งครับก็จะเห็นว่าเนี่ยเรามองไปมันจะไม่เห็นการแบ่งห้องแบ่งสเปซเลยเพราะว่าจริงๆแล้วตัวบ้านหลังนี้มันกว้างกว่าบ้านทั่วไปมันก็คือใช้แบบประมาณสแปนประมาณ8 เมตรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้มันรู้สึกว่ามันกว้างดีนะครับแล้วในแง่โครงสร้างคือมันเป็นยังไงครับมันถึงสามารถทำสแปนแบบ8 เมตรได้นะครับก็มันจะใช้เป็นpost tension นะครับเหมือนกับงานอาคารสูงอย่างเงี้ยครับเป็นระบบพื้นที่ไม่มีคานนะครับใช่ครับพื้นไร้คานใช่แต่ในสมัยก่อนเนี้ยมันก็อาจจะเหมือนกับอาจจะไม่คุ้มค่าเพราะว่าราคามันสูงปัจจุบันเนี้ยแม้แต่งานเล็กๆเขาก็ทำได้ก็เลยคิดว่าการเลือกโครงสร้างมันก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่ทำให้มันมีผลกับแบบของเราครับซึ่งจริงๆ potential ก็มีข้อดีหลายอย่างทุกวันนี้จริงๆในเรื่องการก่อสร้างก็คือประหยัดเวลาด้วยใช่ไหมพี่ใช่ครับมันก็เร็วแล้วก็อันดับที่2ก็คือว่ามันไม่ต้องมีคานเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินงานระบบปรับอากาศหรืออะไรเงี้ยมันทำได้สะดวกกว่านะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเผื่อเดฟลงมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับในแง่ของการออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยถ้าเอาแบบว่าเบื้องต้นมีการคิดธีมมายังไงบ้างไหมครับพี่ธีมมันก็อาจจะ
อาจจะสืบเนื่องมาจากข้างนอกครับก็คือมันเป็นโมเดิร์นนะครับแต่ว่าอยากจะให้มันลักชัวรี่ด้วยนะครับเห็นอินทีเรียเขาบอกว่าเป็น elegance modern นะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นโมเดิร์นนี่แหละแต่ว่าแทนที่มันจะเป็นโมเดิร์นขาวๆเรียบๆเลยมันเราอย่างข้างนอกเราก็เป็นอยู่ดีก็เป็นหินอ่อนเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็ดูแล้วแบบมันโมเดิร์นนะแต่มันก็ดูแบบไม่ใช่เป็นมินิมอลโมเดิร์นขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับจริงๆก็คือมีการเชื่อมโยงระหว่างภายนอกเข้ามาสู่ภายในใช่ครับจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่โป้งพาไปดูพื้นที่ outdoor หน่อยได้ไหมครับได้เลยครับผมนี่คืออยากเห็นว่าเวลามันเปิดออกแล้วมันจะเชื่อมโยงกันยังไงครับพี่ใช่ครับอันนี้มันเป็นประตูแบบเปิดตรงมุมอะครับผมครับก็คืออันนี้เดี๋ยวพี่ผลักออกไปทางนี้นะครับครับนี่ผลักไปด้านนี้ใช่งั้นเดี๋ยวผมหนักเลยนะพี่ก็ใช้ได้อยู่ครับเพราะว่าประตูมันสูงครับน้ำหนักกระจกก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ดูแบบแข็งแรงแข็งแกร่งอันนี้คือกันเสียงกันอะไรด้วยไหมฮะใช่ครับแล้วก็ตัวเฟรมมันเป็นระบบของเยอรมันนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบการฝังเฟรมอะไรข้างบนแล้วก็ข้างล่างข้างๆไปอย่างเงี้ยครับใช่ครับเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราดูตรงผนังจะเห็นเลยว่ามันเหมือนคล้ายๆกับว่าเราทำร่องในผนังไว้นะแล้วตรงนี้ฝังเข้าไปเลยงานมันก็ดูเนียบขึ้นนะฮะรวมถึงพื้นข้างล่างด้วยใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็ตัวเฟรมนี้มันก็อาจจะดูสลิมกว่าปกตินิดนึงครับผมแล้วก็ตรงนี้มันออกแบบมาให้เป็นแบบเปิดมุมนะครับในกรณีที่ว่าอากาศดีๆอย่างเช่นหน้าหนาวปัจจุบันนี้ครับถ้าเกิดมีงานเลี้ยงมีอะไรก็ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้แล้วก็พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อเป็นส่วนเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวระเบียงตัวลิฟวิ่งไดนิ่งแล้วก็ตัวสระว่ายน้ำนะครับก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีนะฮะโดยเฉพาะอากาศดีๆแบบตอนนี้ครับจริงๆพอเราดูแบบพื้นที่แล้วก็ดูจำนวนที่นั่งเนี่ยมันรองรับคนได้เยอะมากๆเลยนะพี่อย่างโซฟานี่พี่เป็นตัว L แบบโต๊ะนี่นั่งได้เยอะตรงโต๊ะกินข้าวเองก็แบบเยอะอีกเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตรงแพนทรีตรงนั้นตรงส่วนที่เป็นไอแลนด์เนี่ยก็นั่งได้อีกถือว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่ากว้างแล้วก็แต่จริงถ้าเกิดสมาชิกเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็อาจจะปรับเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันเข้าไปอีกได้เป็นมุมทำงานอะไรแบบนี้ใช่ครับทีนี้มาถึงส่วนของสระว่ายน้ำตรงนี้บ้างครับพี่โป้งครับคำถามที่แบบบางทีเราอาจจะเคยได้ยินเช่นแบบการมีสระว่ายน้ำพอเราเอาสระว่ายน้ำยกขึ้นมาชั้น2ดีอย่างเงี้ยการก่อสร้างหรือปัญหาพวกน้ำรั่วน้ำซึมหรือต่างๆเนี่ยจริงๆมันมีมากน้อยแค่ไหนนะจริงๆจะต้องบอกว่าการเอาสระว่ายน้ำไว้ที่ชั้น2เนี่ยมันมีข้อดีนะครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราทำสระว่ายน้ำที่ชั้นดินปกติครับเวลาเกิดโชคร้ายจริงๆมันรั่วหรือว่ามันอะไรเนี่ยการเช็คว่ามันรั่วตรงไหนเนี่ยมันจะทำค่อนข้างได้ยากมากเลยเพราะว่ามันถูกฝังอยู่ในดินใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเราก็มีโอกาสที่จะเข้าไปด้านใต้ของมันได้เพื่อจะไปดูเซอร์วิสอะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะเรื่องท่อเรื่องอะไรต่างๆซึ่งก็เป็นข้อดีนะครับของการเอาสระว่ายน้ำไว้ที่ชั้น2ครับอย่างการออกแบบในส่วนของสระว่ายน้ำตรงนี้เนี่ยมีดีเทลอะไรที่แบบว่าพิเศษไหมครับดีเทลก็ตัวmaterial ที่เป็นสระว่ายน้ำเนี่ยก็เลือกเป็นหินนะครับเป็นหินจริงเหมือนกันแล้วก็เหมือนกับเป็นหินกาบประเภทหนึ่งครับซึ่งก็ลวดลายมันก็ดูสวยดีนะครับตัดกับสีเขียวแล้วก็รู้สึกว่ามันดูเป็นธรรมชาติดีก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ครับก็จะเห็นว่าแต่ละชิ้นที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันก็จะมีลายที่แตกต่างกันในตัวนะครับครับผมพอเราทำเป็นตัว Infinity Edge เนี่ยครับมันก็เลยต้องมีตัวกัตเตอร์หรือรางน้ำเนี่ยรอบใช่ไหมครับแล้วก็โอเคมันก็เลยใช้เป็นที่สำหรับเดินเซอร์วิสตัว Green Wall ไปได้ด้วยนะครับมันก็อย่างที่ว่ามันก็ต้องพยายาม manage space ที่เรามีเนี่ยให้มัน work ที่สุดครับเพราะว่าถึง Green Wall ตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีระบบรดน้ำอะไรแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็คงไม่ได้ต้องดูแลมากแต่ว่าในเชิงของต้นไม้เนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนบ้างอาจจะทุก6เดือนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าบางต้นน่ะที่ว่ามันโอเคไม่งามแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะมีเซอร์วิสทาง Green Wall เขามาช่วยดูแต่จริงๆอันนี้มันก็อย่างที่บอกคือจะเป็นระบบที่ตั้งเวลาอัตโนมัติได้ใช่ครับจะลดออกมาเลยใช่ครับเป็นเหมือนแบบเป็นละอองไอน้ำใช่ไหมพี่มันจะเดินท่อไปด้านหลังมากกว่าครับก็ท่อมันก็จะมีปริมาณน้ำที่คำนวณไว้แล้วว่าให้มันเหมาะสมก็ปล่อยออกมาอย่างตรงนี้เนี่ยเราก็ไปเห็นผนังของ
บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ยังมีดีเทลที่ทำให้เป็นลักษณะของแบบซิกแซกตรงนี้ด้วยนะก็คือเราคิดว่ามันก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นมุมมองจากบ้านหลังนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโอเคตัวส่วนนี้มันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบต้องลงทุนเป็นกระเบื้องหรืออะไรคือเราเล่นแสงเงาเรื่องของรีลีฟอะไรเงี้ยก็คือมันก็ดูแล้วน่าสนใจก็ถือว่าลักษณะของตัวซิกแซกแบบนี้เนี่ยก็จะถูกใช้ไปในหลายๆเอลิเมนต์ของบ้านหลังนี้เลยครับก็คือเพื่อให้บ้านมันเกิดธีมที่มันดูแล้วเป็นแบบพิเศษก็ให้เจ้าของบ้านรู้สึกว่ามันมีความพิเศษของบ้านอย่างนี้อยู่อะไรเงี้ยครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยผมจะขึ้นไปดูส่วนของห้องนอน Master Bedroom แล้วก็ห้องนอนรองอีก2ห้องครับผมก็ตรงนั้นเดี๋ยวอาจจะพี่โป้มีให้อินทีเรียมาด้วยใช่ไหมครับใช่ครับก็เดี๋ยวจะขอไปคุยกับทางอินทีเรียนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกับพี่โป้อีกทีนึงครับผมที่ชั้นดาดฟ้าครับผมโอเคครับ